บุญสมฟาร์มผลิตสาหร่ายจากธรรมชาติสาหร่ายเกลียวทองสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life โปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนบริโภคสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life ความมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่ถูกสร้างมาเพื่อการดูแลสุขภาพของคุณโดยเฉพาะด้วยสรรพคุณที่จะช่วยดูแลสุขภาพนอกจากนั้นสาหร่ายเกลียวทองยังประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง18ชนิดซึ่งได้แก่ไอโซลิวซีนจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตและพัฒนาการเรียนรู้ลิวซีนกระตุ้นการทำงานของสมองเพิ่มกำลังให้กล้ามเนื้อช่วยให้เซลล์ประสาทแข็งแรงขึ้นไลซีนทำให้ระบบเส้นเลือดแดงแข็งแรงควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์เมไทโอนีนบำรุงตับต้านความเครียดทำให้ประสาทผ่อนคลายเฟนนิลอะลานีนใช้สร้างไทรอกซินกระตุ้นอัตราการย่อยและสลายอาหารเพื่อเป็นพลังงานทริโอนีนทำให้ลำไส้ทำงานดีขึ้นเพิ่มการดูดซึมแวลี่ช่วยกระตุ้นความจำอะลานีนทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงแอสพาร์ติกช่วยเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลอาร์จินีนเป็นส่วนประกอบของน้ำเชื้อเพศชายและช่วยในการกำจัดสารพิษทริปโตเฟนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของวิตามินบีจิตใจเยือกเย็นสงบกลูตามิกนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์สมองช่วยลดพิษแอลกอฮอล์และช่วยทำให้มีสติอิสติตีนช่วยให้การส่งผ่านความรู้สึกของระบบประสาทดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องหูซีลีนช่วยในการสร้างเยื่อหุ้มรอบเส้นประสาทเพื่อป้องกันอันตรายในเส้นประสาทซิสทีนบำรุงตับอ่อนช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดโปรตีนเป็นสารต้นตอของกลูตามิกแอซิดไกลซีนเพิ่มพลังงานและการใช้ออกซิเจนของเซลล์ไทโรซีนชะลอความแก่ของเซลล์การศึกษาวิจัยส่วนใหญ่แสดงให้เห็นว่าสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life เป็นสิ่งที่ใช้เสริมการรักษาของแพทย์และให้ผลดีโดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะโภชนาการเรื้อรังเป็นสาเหตุของโรคอย่างไรก็ดีมีตัวอย่างบางกรณีที่แสดงถึงความสามารถของสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life ที่ทำให้เราทราบว่ามีเรื่องที่มนุษย์ยังไม่ร่วงรู้อีกมากมายเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆของสาหร่ายเกลียวทองนอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับผู้ที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วเพื่อเป็นปราการในการป้องกันโรคหรือผู้ที่มีสภาพต่างๆดังนี้เช่นเหนื่อยง่ายเป็นหวัดง่ายวิงเวียนศีรษะอยู่เสมอรู้สึกเจ็บถึงกระดูกเมื่อกดเนื้อเบาๆหญิงมีครรภ์ที่ไม่กินผักสีเขียวหรือผักสีเหลืองไม่เพียงพอไม่รับประทานอาหารเช้ากำลังอดอาหารเพื่อลดความอ้วนชอบหรือไม่ชอบอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างรุนแรงมีอาการท้องผูกเป็นประจำความมหัศจรรย์ของสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life ยังช่วยลดไขมันหรือคอเลสเตอรอลในเลือดซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคหลอดเลือดอุดตันโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันลดน้ำตาลในเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานลดความดันโลหิตบรรเทาอาการข้ออักเสบปวดประจำเดือนและสิวฝ้าโรคโลหิตจางลดและต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งเพราะในสาหร่ายเกลียวทองอุดมไปด้วยโปรตีนที่ช่วยสร้างเนื้อเยื่อใหม่และช่วยบำรุงสายตาและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือความมหัศจรรย์ของสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life เติมเต็มสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายง่ายๆเพียงแค่ทานสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life ทุกวันโปรโมชั่นพิเศษสาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life 1 กระปุก530 บาทพิเศษซื้อ5 กระปุกเ
พียง 2,000 บาทโทรหาเราด่วนให้สาหร่ายเกลียวทอง Best Nature Life ดูแลคุณ 24 ชั่วโมง